if any comfort from His love, if any fellowship with the Spirit, if any tenderness and compassion, then make my joy complete by being like-minded, having the same love, being one in spirit and purpose. Though do nothing out of selfish ambition or vain conceit, but in humility, consider others better than yourselves. Each of you should look not only to your own interest, but also to the interest of others. ในฟิลิปปินส์บทที่2ข้อที่1ถึงข้อที่4บอกว่าเหตุฉะนั้นถ้าชีวิตในพระคริสต์อำนวยการเร้าใจประการใดถ้ามีการหนุนใจประการใดในความรักถ้ามีส่วนประการใดกับพระวิญญาณถ้ามีการรักใคร่เอ็นดูและเห็นอกเห็นใจประการใดก็ขอให้ทำให้ความยินดีของข้าพเจ้าเป็นเปลี่ยนด้วยการมีความคิดอย่างเดียวกันมีความรักอย่างเดียวกันมีใจรู้สึกและคิดพร้อมเพรียงกันอย่าทำสิ่งใดในการชิงดีกันหรือถือดีแต่จงมีใจถ่อมถือว่าคนอื่นดีกว่าตัวอย่าให้ต่างคนต่างเห็นแก่ประโยชน์ของตนฝ่ายเดียวแต่จงเห็นแก่ประโยชน์ของคนอื่นด้วย Okay, so we have technical trouble. Okay, so the next sign we can see on our spiritual journey is the one-way sign. แต่ป้ายจราจรอีกอันหนึ่งนะครับก็คือบอกว่าที่เป็นเส้นทางขับรถทางเดียว This will be the last sign of our spiritual journey. ในวันนี้จะเป็นพูดถึงสัญญาณในการดำเนินชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณอันสุดท้าย It is perhaps one of the most important signs in our spiritual drive. ในการเคลื่อนที่ไปตามถนนฝ่ายจิตวิญญาณของเราเป็นสัญญาณที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง But I don't think this is the most important sign on our travel on the road. และข้าพเจ้าก็ไม่ได้คิดว่านี่เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการเราขับรถ But it is certainly the most important when it comes to spiritual matters. แต่ว่ามันเป็นสัญญาณที่มีความสำคัญที่สุดในการดำเนินชีวิตทางฝ่ายจิตวิญญาณของเรา The purpose of a one-way sign should be quite obvious. รถขับเส้นทางเดียวเนี่ยนะก็มันเห็นชัดเจนอยู่แล้วว่าไปตามเส้นทางเดียว So the road you are on has traffic that only goes in one direction. นั่นก็คือหมายความว่าเส้นทางนั้นถนนนั้นขับรถไปได้ทางเดียวไม่มีรถสวนกลับมา So ignoring such signs leads to crashes, horns, and angry drivers. บางทีคนขับรถนะครับอาจจะขับรถสวนในเส้นทางที่ให้ขับรถทางเดียว So in our spiritual drive, there is one-way sign that simply cannot be ignored. ในชีวิตการจิตวิญญาณของเราในการเดินทางชีวิตของเราก็มีเส้นทางที่เราจะต้องทางเดียวที่เราจะต้องตัดทิ้ง And it is the one-way sign that Jesus says himself in John 14:6. ในพระคำที่พระเยซูคริสต์เจ้าได้ทรงตรัสด้วยพระองค์เองในยอห์นบทที่14ข้อ6 It says here, I am the way and the truth and the life. No one comes to the Father except through me. พระเยซูคริสต์เจ้าได้ตรัสว่าเราเป็นทางนั้นเป็นความจริงและเป็นชีวิตไม่มีผู้ใดมาพระบิดาได้นอกจากจะมาทางเรา So there is only one way to salvation, and it is through Christ alone. มีทางเดียวที่นั้นที่เราจะได้รับความรอดก็คือผ่านทางพระเยซูคริสต์ And yet, not everyone in our world would agree. แต่ว่าไม่ใช่ทุกคนในโลกนี้เห็นด้วยกับข้อความนี้ Some have chosen to ignore the one-way sign and go their own way. มีคนบางคนที่ไม่สนใจแล้วก็เดินไปตามทางชีวิตของตัวเอง Some also believe that there are many paths to God. บางคนอาจจะคิดว่าเขาสามารถที่จะ
พระเจ้าได้ The world, media, and other religions will tell you that there are many paths to God. ในโลกแล้วก็สื่อต่างๆหรือศาสนาต่างๆอาจจะบอกเราถึงหนทางที่จะไปถึงพระเจ้า The world will say that you need to be true to yourselves, เช่น just to be เขา true to จะ yourselves ตอบ only. ว่าท่านจะต้องรู้ความจริงของทำไปตามความจริงของตัวท่านเอง The world will say that all you need to find God is to have a loving heart. บางในโลกนี้อาจจะบอกกับเราว่าสิ่งที่เราจะแสวงหาพระเจ้าได้ก็คือว่าให้ใจรักใจของตัวเอง And to attempt to be a good person and doing philanthropic work. และพยายามทำตัวให้เป็นคนที่ดี But brothers and sisters, ครับพี่น้องทุกท่านนะครับ that simply is not true. สิ่งที่โลกบอกเรานั้นไม่ใช่เป็นความจริง Jesus put up one-way sign in the spiritual highway line 2,000 years ago. พระเยซูคริสต์เจ้าได้ใส่ป้ายเส้นทางเดินทางเดียวนะครับเมื่อ 2,000 ปีมาแล้วในชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณของเรา Jesus is the only way to heaven. พระเยซูคริสต์เจ้าเป็นหนทางเดียวที่เราจะไปยังแผ่นดินสวรรค์ Jesus is the only path to salvation. พระเยซูคริสต์เจ้าเป็นหนทางเดียวที่เราจะได้รับความรอด Jesus is the only way to God the Father. พระเยซูเป็นหนทางเดียวที่เราจะไปถึงพระบิดาพระเจ้า And sometimes ในบางครั้ง we choose the two-way. เราเลือกหนทางที่มีรถเดินไปและกลับได้ Some serve God and some go away. บางคนแสวงหาพระเจ้าแต่บางคนอาจจะหนีไป And sometimes people are looking and searching for a rest. บางครั้งบางคราวคนที่ขับรถอาจจะมองไปข้างหน้าว่ามีที่หยุดพักหรือเปล่า But in our Christian journey, there is no rest provided. ในหนทางการดำเนินชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณคริสเตียนของเรา มันไม่มีการหยุดพักกลางทาง And sometimes when we stumble and fall, the road is not always level. และบางครั้งบางคราวหนทางการดำเนินชีวิตก็เหมือนกับถนนซึ่งไม่ได้ราบเรียบเสมอไป And some of us may have traveled the wrong way. บางครั้งเราอาจจะขับรถไปแล้วก็พบว่าเราไปในเส้นทางที่ผิด The way to sin and error. หนทางที่ผิดบาป So whenever we stumble and fall in our spiritual climb to heaven, ในการดำเนินชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณในขณะที่เราไปยังแผ่นดินขององค์พระผู้เป็นเจ้า and when we sometimes lost our way, บางครั้งเราอาจจะหลงทาง we need to seek God เราจะต้องแสวงหาองค์พระผู้เป็นเจ้า because only God's way will lead us to heaven. เพราะว่าหนทางของพระองค์เท่านั้นที่จะนำเราไปยังแผ่นดินของพระองค์ As the saying goes, if we fall off your feet, land on your knees. เหมือนกับว่าเรามีไฟส่องสว่างในทางการเดินของเรา So when we are caught in a circumstance where we can turn, like we need spiritual guidance, ในการดำเนินชีวิตเราจะต้องมีผู้นำชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณของเรา God is only a prayer away. พระองค์เท่านั้นที่จะทรงนำเราได้ I hope that the spiritual journey we have today ทุกวันนี้เราดำเนินชีวิตทางฝ่ายจิตวิญญาณของเรา reminds us the road signs เตือนพวกเรานะครับในการดำเนินชีวิตไปตามถนน and to take heed always because it is for sure leads us to เราจะ heaven. ต้องระมัดระวังจดจ่อเสมอในคำเตือน
การดำเนินชีวิตตามบนทางฝ่ายจิตวิญญาณ This is my prayer. เป็นคำที่ทำ